ปาร์ตี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจำกัดกันแค่ไหน แต่ว่าแน่นอนครับบนเรือเนี่ยคือทุกวันนี้เรารถยนต์เนี่ยเราปาร์ตี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันจะมีด่านตรวจพวกผมเล่นเรือก็จะคุยกันเสมอว่าลงเรือเนี่ยเต็มกราฟเต็มกราฟคืออะไรเต็มกราฟแปลว่าอะไรไม่มีด่านมาตรวจดื่มเต็มที่กินเต็มที่อะไรก็แล้วมันจะไปเข้าโหมดปาร์ตี้ของสังคมที่กำลังต้องการได้ยินหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่เต็มกราฟครับทุกสิ่งเพราะมันไม่มีด่านแล้วด้วยยามวิกาลเนี่ยเจ้าท่าเลิกงานแล้วค่ะก็ผมว่าก็ใส่กันเต็มแหละคงไม่มีใครเอาเรือออกไปแล้วก็แบบไปยืนให้ลมมันหน้ามันเหนียวหัวมันเหนียวอะนะผมไม่ได้เล่นกันแค่นั้นหรอกผมว่าเป็นธรรมชาติผมก็เป็นธรรมชาติของคนเล่นเรือใช่ครับ